นานมาแล้วที่ใต้เมืองบาดาลได้มีเมืองของพญานาคอยู่เมืองหนึ่งเมืองพญานาคแห่งนี้มีชื่อว่าเมืองศรีสัตนาคณหุฏและมีพญานาคสุดโทนาคเป็นผู้ปกครองเมืองศรีสัตนาคณหุฏนั้นเป็นเมืองของนาคที่ใหญ่โตกว้างขวางและมีพญานาคอาศัยอยู่กันมากมายและเมืองใต้บาดาลแห่งนี้ก็มีเจ้าแห่งพญานาคปกครองกันมาหลายชั่วอายุแล้วท้าวสุดโทนาคนั้นก็เป็นพญานาคที่สืบเชื้อสายมาจากพญานาคชั้นสูงจึงได้รับการแต่งตั้งให้ปกครองเมืองศรีสัตนาคณหุฏในช่วงเวลาปัจจุบันเขานั้นได้ปกครองดูแลเหล่านาคด้วยความสงบสุขเรื่อยมาและตั้งใจจะให้ลูกชายได้สืบทอดการปกครองต่อไปลูกชายของท้าวสุดโทนาคมีชื่อว่าท้าวพังคีท้าวพังคีนั้นเป็นพญานาคที่มีนิสัยดีเขาเชื่อฟังคำสั่งสอนและคำบอกกล่าวของผู้เป็นพ่อทุกอย่างตั้งแต่เล็กจนโตนั้นเขาได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้เป็นพ่อตลอดมาจนถึงตอนนี้ท้าวพังคีก็เป็นนาคที่เข้าสู่วัยหนุ่มใหญ่แล้วเขานั้นมีความพร้อมสำหรับการสืบทอดการปกครองต่อจากพ่อแต่ก่อนที่จะมีการทำพิธีสืบทอดการปกครองท้าวพังคีจะต้องแต่งงานมีครอบครัวให้แล้วเสร็จเพื่อจะได้มีมเหสีคอยอยู่เคียงข้างและช่วยกันปกครองเมืองสืบต่อไปท้าวสุดโทนาคนั้นได้จัดหานาคีสาวสวยไว้ให้กับท้าวพังคีเรียบร้อยแล้วซึ่งเธอนั้นเป็นนาคีสาวที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมสำหรับการเป็นคู่ครองของท้าวพังคีและเธอนั้นก็เป็นญาติห่างๆที่ท้าวสุดโทนาคได้นำมาเลี้ยงดูตั้งแต่เธอยังเล็กๆจนโตเป็นนาคีสาวตนนี้มีชื่อว่าเบญจสิรินาคีเบญจสิรินาคีเป็นนาคีสาวสวยแห่งเมืองบาดาลเธอนั้นได้แอบหลงรักท้าวพังคีมาตั้งแต่ยังเป็นนาคีสาวรุ่นถึงแม้เธอจะถูกเลี้ยงดูอยู่ที่อีกวังหนึ่งซึ่งเป็นวังสำหรับเหล่านาคีที่มีชนชั้นและเป็นที่ที่เหล่านาคาไม่สามารถเข้าไปในวังนั้นได้นอกจากท้าวสุดโทนาคและท้าวพังคีเพียง2 ตนเท่านั้นเมื่อเบญจสิรินาคีได้เห็นท้าวพังคีที่เป็นนาคาหนุ่มเต็มตัวเธอก็ตกหลุมรักเขาในทันทีซึ่งตอนนั้นท้าวสุดโทนาคได้พาท้าวพังคีเข้าไปที่วังหลังเพื่อจะได้ทำความรู้จักกับเธอนั่นเองและดูเหมือนว่าท้าวพังคีเมื่อได้พบและเจรจาพาทีกับเบญจสิรินาคีแล้วเขาก็ดูพึงพอใจในตัวนาคีสาวอยู่ไม่น้อยและสิ่งนี้ทำให้ท้าวสุดโทนาครู้สึกสบายใจอย่างที่สุดหลังจากที่เบญจสิรินาคีได้พบเจอกับท้าวพังคีนั้นวันเวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานพอสมควรและเมื่อใกล้ถึงวันที่จะแต่งงานท้าวสุดโทนาคก็ได้สั่งให้เบญจสิรินาคีย้ายเข้ามาอยู่ในวังใหญ่เพื่อจะได้ใกล้ชิดกับท้าวพังคีและสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันก่อนการแต่งงานเป็นสามีภรรยาในอีกไม่ช้าท้าวพังคีนั้นแม้ไม่ได้รักใคร่ในตัวนาคีสาวแต่ก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันอะไรเพราะเบญจสิรินาคีนั้นเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติทุกประการและเธอนั้นก็เป็นนาคีที่สวยงามคู่ควรที่จะแต่งตั้งเป็นมเหสีซึ่งแตกต่างจากนาคีสาวอีกหลายๆตนเธอนั้นรักท้าวพังคีจนหมดหัวใจและพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ท้าวพังคีนั้นได้มีความสุขเมื่อใกล้วันแต่งงานท้าวพังคีได้ขออนุญาตท้าวสุดโทนาคขึ้นไปยังโลกมนุษย์เขาให้เหตุผลว่าต้องการจะไปดูบ้านเมืองของมนุษย์สักครั้งหนึ่งแล้วจะรีบกลับลงมาแต่งงานกับเบญจสิรินาคีตามวันเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้ส่วนท้าวสุดโทนาคก็เห็นว่าสิ่งที่ลูกชายขอไม่ได้หนักหนาอะไรจึงอนุญาตให้ขึ้นไปยังเมืองมนุษย์ได้แต่เบญจสิรินาคีกลับรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักเธอไม่ต้องการให้ท้าวพังคีขึ้นไปยังเมืองมนุษย์แต่ก็มิกล้าห้ามปรามอะไรเธอได้แต่ข่มความไม่สบายใจเอาไว้และปล่อยให้ท้าวพังคีได้ว่ายน้ำโลดแล่นออกจากวังบาดาล
ขึ้นไปสู่เมืองมนุษย์ด้วยความตื่นเต้นดีใจท้าวพังคีว่ายน้ำมาเรื่อยๆจนมาโผล่ที่เมืองหนึ่งและเขาก็เห็นผู้คนที่เมืองแห่งนั้นได้จัดงานเฉลิมฉลองขึ้นอย่างครึกครื้นด้วยความอยากรู้เขาเลยแปลงกายเป็นมนุษย์และเดินเข้าไปปะปนกับคนในเมืองนั้นจนได้รู้ว่าที่นั่นคือเมืองเอกชทีตาซึ่งเป็นเมืองของพญาขอมและในเวลานั้นก็ตรงกับเดือน6พอดีพญาขอมได้สั่งให้ชาวเมืองจัดงานบุญบั้งไฟเพื่อทำพิธีขอฝนจากพญาแถนในงานนั้นเต็มไปด้วยบั้งไฟมากมายนับหมื่นและพญาขอมได้ออกมาชมบั้งไฟพร้อมกับลูกสาวที่ด้านหน้าเมืองอีกด้วยลูกสาวของพญาขอมนั้นมีชื่อว่านางไอคำเธอเป็นพระธิดาองค์เดียวของพญาขอมที่มีรูปโฉมงดงามกว่าบรรดาหญิงใดในเมืองนั้นเธอนั้นเป็นคู่หมายของท้าวผาแดงแห่งเมืองผาโพงในระหว่างที่พญาขอมและนางไอคำกำลังชมบั้งไฟอยู่นั้นท้าวพังคีที่แปลงกายเป็นชายหนุ่มก็ได้เบียดเสียดผู้คนเข้าไปเพื่อจะยนต์โฉมของนางไอคำเพราะเขานั้นได้ยินผู้คนพูดถึงความงามของนางไอคำที่ไม่มีหญิงสาวนางใดจะสู้ได้และเมื่อเขาได้เห็นใบหน้าของนางไอคำท้าวพังคีก็ตกหลุมรักนางไอคำทันทีเขาได้แต่เพียรพยายามเฝ้ามองใบหน้าของนางไอคำจนกระทั่งหญิงสาวได้กลับเข้าเมืองไปแต่เขาก็ยังคงพร่ำเพ้อถึงนางอยู่ตลอดเวลาที่หน้าเมืองเอกชทีตานั้นจนเวลาผ่านไปหลายวันท้าวพังคีก็ตัดสินใจกลับไปยังเมืองศรีสัตนาคณหุฏพร้อมกับหัวใจที่โหยหาแต่นางไอคำเมื่อกลับมาถึงเมืองบาดาลทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเพราะท้าวพังคีนั้นเอาแต่เหม่อลอยและเฝ้าคิดถึงแต่ใบหน้าของนางไอคำไม่ยอมเข้าพิธีแต่งงานกับเบญจสิรินาคีตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ท้าวสุดโทนาคได้แต่แปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาได้สั่งเลื่อนงานแต่งงานออกไปและพยายามพูดเตือนสติท้าวพังคีแต่ดูเหมือนจะไร้ผลเพราะท้าวพังคีไม่สนใจสิ่งใดๆเลยเขาไม่ต้องการงานแต่งงานและไม่สนใจใยดีเบญจสิรินาคีอีกสิ่งนี้สร้างความเจ็บช้ำให้กับเบญจสิรินาคีเป็นอย่างมากและท้าวสุดโทนาคก็เห็นใจเธอเป็นที่สุดท้าวสุดโทนาคได้แต่พูดปลอบใจให้หญิงสาวไม่คิดมากพร้อมกับบอกให้เธอนั้นรอท้าวพังคีเพราะอย่างไรเสียเขาก็จะไม่ยอมให้ท้าวพังคีไปแต่งงานกับหญิงสาวนางใดอีกเบญจสิรินาคีก็ทำตามที่ท้าวสุดโทนาคบอกทุกอย่างเธอยังคงคอยเอาใจใส่ดูแลท้าวพังคีเหมือนเช่นที่ผ่านมาแม้จะรู้สึกเสียใจที่ท้าวพังคีไม่สนใจเธอเลยและในบางครั้งเมื่อเธอรวบรวมความกล้าได้และบอกกล่าวกับท้าวพังคีเธอกลับถูกตวาดจนต้องร้องไห้ออกมาแต่เธอก็ยังคงทำหน้าที่คู่หมายต่อไปอย่างไม่มีบกพร่องท้าวพังคีนั้นเมื่อกลับมาอยู่เมืองบาดาลได้ไม่นานก็รู้สึกร้อนรุ่มเพราะความรักนางไอคำที่รุมเร้าอยู่เต็มหัวใจเขาอยากเห็นหน้านางไอคำแต่เพราะท้าวสุดโทนาคได้สั่งห้ามไม่ให้เขาขึ้นไปยังเมืองมนุษย์อีกก็ทำให้เขารู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างมากแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้แอบหนีออกไปโดยวันที่เขาหนีออกไปนั้นเบญจสิรินาคีได้แอบดูอยู่และเธอก็ได้วิ่งเข้าไปห้ามปรามเขาพร้อมกับบอกให้ฟังคำของท้าวสุดโทนาคทั้งนี้เพราะท่านโหราแห่งเมืองศรีสัตนาคณหุฏได้แจ้งไว้กับท้าวสุดโทนาคว่าถ้าท้าวพังคียังจะไปข้องแวะกับนางไอคำอีกเขานั้นจะต้องตายอยู่บนเมืองมนุษย์อย่างแน่นอนทั้งท้าวสุดโทนาคและเบญจสิรินาคีเคยบอกท้าวพังคีไปหลายครั้งแล้วแต่ท้าวพังคีก็ไม่สนใจและไม่เชื่อคำของท่านโหราเขาดึงดันที่จะไปหานางไอคำให้ได้แม้นาคีสาวจะห้ามปรามอย่างไรเขาก็ไม่ฟังเธอเลยได้โปรดเถอะท่านพี่อย่าไปเลยท่านพี่ไม่ต้องเห็นแก่ข้าดอกแต่ขอให้ท่านพี่เห็นแก่ท่านลุงด้วยเถิดข้าขอโทษนะเบญจสิรินาคี
แต่ข้าต้องไปเท้าพังคีสะบัดมือของนางนาคีสาวที่จับกุมอยู่และรีบว่ายน้ำจากไปเบญจสิรินาคีได้แต่ยืนมองคู่หมายที่ตนเองหลงรักจนสุดหัวใจว่ายน้ำจากไปจนลับตาด้วยหัวใจที่แตกสลายเธอร้องไห้น้ำตาไหลพรากเพราะรู้สึกได้ว่าเธอคงจะได้เห็นหน้าเท้าพังคีในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วและเท้าพังคีนั้นเมื่อว่ายน้ำไปถึงเมืองเอกชทีตาเขาก็ได้แปลงกายเป็นกระรอกดอนที่มีขนสีขาวนวลงดงามอย่างน่าแปลกประหลาดและกระรอกดอนก็มีกระดิ่งแขวนไว้ที่คอด้วยเท้าพังคีในร่างของกระรอกดอนได้กระโดดปีนป่ายไปมาอยู่ใกล้ๆกับปราสาทของนางไอคำเมื่อนางไอคำได้มองออกมาจากหน้าต่างและเห็นกระรอกดอนที่มีสีขาวสวยแปลกตาหญิงสาวก็เกิดอยากได้กระรอกดอนตัวนั้นไว้เลี้ยงดูเธอจึงสั่งให้นายพรานมาจับเมื่อนายพรานมาถึงก็พยายามจับกระรอกดอนเพื่อจะนำไปถวายนางไอคำแต่กระรอกดอนก็กระโดดหนีนายพรานหาหนทางจับอยู่นานแต่ก็ยังจับไม่ได้สักทีเขาเลยตัดสินใจยิงกระรอกดอนด้วยหน้าไม้ของนายพรานนั้นได้ปักเข้าตรงกลางตัวของกระรอกดอนพอดีและเท้าพังคีก็สิ้นใจตายในรูปกายของกระรอกดอนแต่ด้วยความรักที่มีต่อนางไอคำเท้าพังคีจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ร่างกายของตนนั้นได้เป็นอาหารของคนในเมืองเอกชทีตาที่จะแจกจ่ายแบ่งปันกินกันอย่างไรก็จะไม่มีวันหมดเมื่อกระรอกดอนตายนายพรานก็ทำการแล่เนื้อออกมาทำอาหารแต่น่าแปลกมากเพราะเนื้อกระรอกดอนกลับเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆแล่เนื้อออกมาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีและรสชาติของเนื้อกระรอกดอนนั้นก็นุ่มหอมหวานชาวเมืองเอกชทีตาทั้งหมดจึงได้กินเนื้อกระรอกดอนนั้นยกเว้นแต่พวกแม่ไม้ที่ถูกรังเกียจจึงไม่ได้รับเนื้อกระรอกดอนเหมือนคนอื่นๆและเท้าผาแดงที่เดินทางมาเยี่ยมนางไอคำก็ไม่ยอมกินเนื้อกระรอกดอนเพราะเขาคิดว่ากระรอกดอนตัวนี้คงไม่ใช่กระรอกดอนธรรมดาอย่างแน่นอนท้าวสุดโทนาคนั้นเมื่อได้รู้เรื่องราวจากเบญจสิรินาคีว่าท้าวพังคีได้แอบหนีขึ้นไปยังเมืองมนุษย์เขาก็ได้แต่เฝ้ารอลูกชายกลับมาด้วยความเป็นห่วงเพราะเกิดความไม่สบายใจในเรื่องที่ท่านโหราแห่งเมืองศรีสัตนาคณหุฏได้แจ้งไว้ทั้งท้าวสุดโทนาคและเบญจสิรินาคีนั้นรู้สึกเป็นห่วงและกังวลมากเพราะผ่านไปหลายวันแล้วแต่ท้าวพังคีก็ยังไม่กลับมายังเมืองศรีสัตนาคณหุฏท้าวสุดโทนาครอลูกชายกลับมาด้วยความร้อนใจและเมื่อรอต่อไปไม่ไหวแล้วเขาก็ได้ส่งทหารให้ออกไปตามหาท้าวพังคีท้าวสุดโทนาคได้กำชับทหารให้พาตัวลูกชายกลับมาหาเขาและนางเบญจสิรินาคีให้เร็วที่สุดฝ่ายทหารที่ออกไปติดตามหาท้าวพังคีนั้นเมื่อไปถึงเมืองเอกชทีตาก็ได้แปลงกายเป็นมนุษย์และออกตามหาท้าวพังคีไปทั่วเมืองแต่ก็มิพบเขาพบแต่เนื้อกระรอกดอนตากแห้งอยู่เต็มไปหมดจนทั่วเมืองและเมื่อเขาได้พิจารณาเนื้อกระรอกนั้นดีๆแล้วเขาเลยรู้ได้ด้วยญาณของพญานาคว่ากระรอกดอนนั้นก็คือท้าวพังคีนั่นเองทหารพญานาคตนนั้นได้สอบถามเรื่องราวของกระรอกดอนจากชาวเมืองหลายต่อหลายคนจนได้ความอย่างละเอียดและมั่นใจแล้วว่าท้าวพังคีได้กลายเป็นกระรอกดอนตอนที่มาถึงเมืองเอกชทีตาและได้ถูกนายพรานฆ่าตายเขาจึงรีบกลับไปยังเมืองศรีสัตนาคณหุฏพร้อมกับแจ้งเรื่องราวทั้งหมดให้ท้าวสุดโทนาคได้ทราบท้าวสุดโทนาคเสียใจมากเมื่อรู้ว่าลูกชายได้ตายจากไปแล้วโดยน้ำมือของมนุษย์และยังถูกแล่เนื้อออกไปกินอีกท้าวสุดโทนาคจึงรู้สึกโกรธแค้นชาวเมืองเอกชทีตาและตั้งใจจะขึ้นไปแก้แค้นให้กับลูกชายส่วนเบญจสิรินาคีนั้นแม้จะเสียใจจนพ่ายผอมแต่เธอก็ไม่อยากให้ท้าวสุดโทนาคคิดแก้แค้นมนุษย์ท่านลุงเจ้าขา
ได้โปรดเถิดอย่าไปแก้แค้นชาวเมืองเอกชทีตาเลยท่านพี่พังคีก็ได้ตายไปแล้วหลานไม่อยากให้บาปกรรมตกถึงท่านลุงหลานอย่าได้ห้ามลุงเรื่องนี้ลุงไม่ยอมเป็นแน่แม้เบญจสิรินาคีจะห้ามปรามและบอกกล่าวอย่างไรท้าวสุดโทนาก็ไม่ยอมฟังเขาได้นำกองทัพนาคาจากเมืองศรีสัตนาคณหุฏจำนวนหลายพันตนขึ้นไปยังเมืองเอกชทีตาและไล่เข็นฆ่าพญาขอมกับเหล่าทหารในวังจนตายหมดหลังจากนั้นท้าวสุดโทนาคก็พาพรรคพวกไล่ฆ่าชาวเมืองที่กินเนื้อกระรอกดอนในระหว่างที่ท้าวสุดโทนาคกำลังไล่เข็นฆ่าชาวเมืองอยู่นั้นนางไอ่คำกับนางกำนันก็ได้วิ่งหนีอยู่ท่ามกลางชาวเมืองท้าวผาแดงที่มาเยี่ยมพอดีก็ได้พานางไอ่คำขึ้นม้าและควบหนีไปแต่ท้าวผาแดงได้พานางไอ่คำหนีไปได้ไม่ไกลมากนักก็ถูกท้าวสุดโทนาคจับตัวไว้ได้และร่างอันสวยงามของนางไอ่คำก็ถูกกระชากลงจากหลังม้าโดยที่ท้าวผาแดงช่วยอะไรไม่ได้เลยทหารของท้าวสุดโทนาคได้ไล่ต้อนชาวเมืองรวมทั้งนางไอ่คำและนางกำนันให้ไปอยู่รวมกันตรงลานหน้าเมืองชาวเมืองมากมายที่ยืนอยู่นั้นต่างพากันหวาดกลัวเพราะทุกคนได้กินเนื้อกระรอกดอนกันทั่วส่วนท้าวผาแดงและพวกแม่ไม้ที่ไม่ได้กินเนื้อกระรอกดอนท้าวสุดโทนาคได้ให้ทหารพาออกไปยืนอยู่อีกฟากหนึ่งซึ่งไกลจากที่นางไอ่คำยืนรวมอยู่กับชาวเมืองพอสมควรพวกมึงบังอาจกินเนื้อลูกชายของกูก็จะทำให้เมืองนี้ล่มสลายและใครที่กินลูกกูมันก็ต้องตายเมื่อสิ้นเสียงพูดของท้าวสุดโทนาคชาวเมืองเอกชทีตาก็ร่ำไห้เสียงดังด้วยความหวาดกลัวหลังจากนั้นท้าวสุดโทนาคก็ได้ใช้เวทมนต์บันดาลให้เกิดแผ่นดินสั่นไหวจนพื้นดินทรุดตัวลงและเมืองทั้งเมืองรวมถึงนางไอ่คำและชาวเมืองทั้งหมดที่ได้กินเนื้อกระรอกดอนก็ได้ร่วงหล่นจมลงสู่เมืองบาดาลแผ่นดินทั่วบริเวณนั้นทรุดตัวลงและกลายเป็นท้องน้ำกว้างใหญ่กลืนกินเมืองเอกชทีตาและชาวเมืองไปจนหมดสิ้นนางไอ่คำส่งเสียงหวีดร้องด้วยความหวาดกลัวและเสียงหวีดร้องด้วยความหวาดกลัวของชาวเมืองนั้นได้ดังไปจนถึงเมืองศรีสัตนาคณหุฏที่เบญจสิรินาคีกำลังยืนอยู่เธอรับฟังเสียงนั้นด้วยสีหน้าเศร้าส้อยเพราะเธอไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลยท้าวสุดโทนาคและเหล่าทหารได้ยืนมองอย่างสงบนิ่งจนเมืองเอกชทีตาและชาวเมืองได้จมหายลงไปในน้ำเสียงดังสนั่นค่อยๆเงียบหายไปอย่างช้าๆไม่นานนักจากผืนดินอันกว้างใหญ่ก็กลายเป็นท้องน้ำสุดลูกหูลูกตาคงเหลือเฉพาะแผ่นดินที่ท้าวผาแดงและเหล่าแม่ม่ายยืนอยู่เท่านั้นเองที่ยังคงอยู่หลังจากนั้นท้าวสุดโทนาคก็พาเหล่าทหารแหวกว่ายกลับไปยังเมืองศรีสัตนาคณหุฏส่วนเมืองเอกชทีตาก็ได้กลายเป็นท้องน้ำอันกว้างใหญ่นับตั้งแต่นั้นมา